ที่ถามอะเป็นยังไงบ้างวันที่รู้ว่าต้องมาคู่กันคือรู้จักกันมาก่อนปะไม่รู้จักเลยครับวันแรกที่เจอกันคือวันที่แบบแคสติ้งครั้งแรกอ่าเลยครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างพี่เริ่มจากบูมก่อนบูมมีประสบการณ์ในการแสดงซีรีส์มาในหลายรูปแบบเป็นยังไงบ้างพอทิศทางมันมาถึงวันเนี้ยที่ต้องเป็นตัวนำมันเป็นการเดินทางที่สนุกมากครับแล้วก็ทรหดมากอ่ะๆใช่ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับผมแคสหลายรอบผมแคสเยอะมากอ่ะๆใช่แล้วแบบเหมือนบูมมาแคสตั้งแต่วันแรกแล้วมันเหมือนมันเพิ่งครบปีไปใช่คือแคสไปอ่ะแล้วก็แคสแล้ววันแรกที่บูมมาแคสอะเป็นวันเดียวที่เครื่องน้อยมาแคสเหมือนกันอ้าวเหรอใช่แคสคิวต่อกันเลยนะอ่ะแต่ว่าคือเราอ่ะไม่เจอกันอ่ะเพราะว่าสมาร์ทเขามาแคสช่วงเช้าแต่ว่าบัวมาแคสช่วงบ่ายอ่ะสมาร์ทแคสช่วงเช้าเสร็จแล้วก็จบแล้วก็แบบเหมือนเบรกแล้วพอคนที่เข้ามาแคสต่อก็คือเป็นบูมอืมแต่ว่าเราไม่เจอกันอืมใช่ครับแล้วก็เหมือนพอมาแคสเนี่ยตอนแรกอ่ะบูมแคสแล้วแบบคือเราก็แคสมาเยอะมากๆในชีวิตแล้วเราแบบคือเรารู้ว่าถ้าเราจะได้อ่ะมันจะมีทรายบางอย่างที่จะบอกว่าเราจะได้อืมแต่เรื่องเนี้ยครับบูมแคสไปแต่เขาเงียบ หมายถึงสัญญาณที่จะส่งมาจากเงียบใช่เหมือนแบบเหมือนเราแคสไปแล้วแบบเขาเงียบอืมเขาเงียบเลยแล้วเราก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อืมอืมอืมเราไม่ได้แล้วอะเราไม่ได้แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเหมือนงานอื่นอืมๆที่แบบเราก็ไม่ได้มาตลอดอืมเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็เสร็จแล้วผมก็มีไปงานมีไปงานครั้งหนึ่ง แล้วแบบตอนนั้นไปออกอีเวนต์แล้วก็เหมือนได้มีโอกาสแบบไปงานแล้วอยู่ก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเขาแบบเจอผมโดยบังเอิญแล้วเขาก็แบบเฮ้ยยูมาอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็วิ่งไปซื้อของมาซื้อขนมมาให้แล้วเขาก็แบบเขียนโพสต์อีกมาให้ผมอันหนึงเขาบอกว่าคุณอะเป็นดาวที่รอการค้นพบอืมแบบคุณเป็นดาวที่รอการค้นพบคือบูมแบบ จริงๆบูมเป็นคนที่แบบพยายามมาตลอดอ่าแต่ว่าเราไม่เคยได้โอกาสอ่าแล้วเราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันถูกมันจะได้ไปต่อไหมอ่าเพราะว่าเราพยายามมานานมากแล้วอ่าอ่าแล้วมันไม่เคยสักเซสเลยสักทีนึงอ่าใช่แล้วบูมก็เจอโพสต์อีกเนี่ยบูมเลยบอกกับตัวเองว่าโอเคเราจะเริ่มอีกครั้ง บูมจะทำยังไงก็ได้ แล้วบูมก็เลยแบบทำไงดีวะมีไลน์ของแคสติ้งที่เขาเคยทักมาหาเราว่าให้เราไปแคสโปรเจกต์นี้หน่อย เราก็ทักไปบอกเขาว่าแบบโปรเจกต์นี้มันยังอยู่ไหมผลเป็นยังไงผลมันยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งปกติบูมไม่ทำอะไรแบบนี้แบบเขาก็แบบไม่ได้ตอบบูมก็พิมพ์ไปบอกว่าแบบได้โปรดถ้าสมมติว่ามันยังอยู่อะให้ผมกลับไปแคสได้ไหม ผมอยากกลับไปแคสมากๆแบบทำยังไงก็ได้ให้ผมแบบให้ผมไปเล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้ผมเล่นอีก10 รอบก็ได้แต่แบบช่วยให้โอกาสผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยใช่แล้วแบบบูมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แบบสุดท้ายบูมได้มาอยู่ตรงนี้อืมใช่ครับเราได้กลับไปแคสป่ะได้กลับได้กลับไปพี่ถามอ่ะวันแรกที่มาแคสเรารับเป็นอาคินเลยป่ะหรือว่าเป็นครั้งแรกที่มารับมาแคสนะฮะไม่ได้เล่นเป็นอคินครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่ามันคืออคินอ่าเขาบอกแค่ซีนว่า มันคือซีนแบบนี้อย่างนี้มีสตอรี่ประมาณนี้นะมีความสัมพันธ์อย่างนี้แล้วให้เล่นเลยอืมแล้วก็เล่นกับแคสติ้งอืมอืมอืมแล้วแบบบูมเล่นไปอ่ะพอบูมเล่นไปอ่ะมันเป็นซีนอิมพอไว้ทั้งหมดอ่าเข้าใจมันเป็นซีนอิมพอไว้ทั้งหมดแล้วบูมแบบบูมรู้สึกมันติดอยู่ในใจเพราะว่าบูมเล่นไปอ่ะบูมเล่นเสร็จแล้วบูมทักไปหาแคสติ้งอะนะว่าแบบเฮ้ยบูมขอบคุณมากที่คือปกติแคสติ้งอ่ะเขาจะไม่ลงมาเล่นกับเราเขาจะแค่พูดบทโยนมาให้เราเฉยๆแต่เนี่ยเขามาเล่นกับเราแล้วเขาแบบเขาส่งความรู้สึกรับส่งกับเราในหลายๆอย่างแล้วทำให้เราแบบ
เหมือนเราได้ไปท่องโลกอะ อืมอืม แล้วเราติดอยู่ในใจเราเลยว่าแบบ ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำหรือว่า ใช่มันเป็นความรู้ อ สึ ยาก ก จะ ที่ ปล แบ ด บ ล็อกอ่ะ ใช่ แล้วเราแบบบุมเลยทักไปหาเขาว่าแบบ ได้โปรดให้ผมกลับไปแคสอีกซ่อมหนึ่งได้ไหมใช่ และการที่เรากลับไปแคสอีกรอบหนึ่งมันแตกต่างจากรอบแรกยังไง ต่างครับ เพราะว่าเหมือนรอบแรกที่บูมมาแคสเนี่ยก็คือบูมแคสที่นี่เลย แต่ว่ารอบเหมือนบูมแคสหลายรอบ แล้วแบบพอเขาเงียบไปแล้วสุดท้ายบูมทักไปหาเขาแล้วเขาเรียกกลับไปแคสอีกรอบนึงอ่ะก็คือไปเจอสมาร์ท อืม ไปเจอสมาร์ทเลย ซึ่งในพาร์ทตอนนั้นคือสมาร์ทได้แล้ว ใช่ครับ ก็คือสมาร์ทเป็นจริงแล้วอ่ะ ได้แล้วครับได้ อ๋อคือสมาร์ทมาก่อน รับรู้แล้ว คือบูมก็ต้องไปแคสเสร็จแล้วค่อยมาเจอสมาร์ทอีกรอบหนึง ใช่ อืม แล้วแบบเหมือนพอผมมาก็มาเจอสมาร์ทแล้วก็แบบลองมาเข้ากันวาดดูแบบว่า เคมี จริง ๆ แล้วเราเป็นยังไงกันอะไรเงี้ยเหมือนมาเชื่อมกัน แล้วก็พอหลังจากนั้นก็แบบพอได้เชื่อมกันแล้ว มันก็ลั่นมาเรื่อย อืม ๆใช่ พี่ย้อนของชีวิตบูมก่อนย้อนกลับไปเมื่อกี้บูมบอกแคสมาโดยตลอดเลยอะบูมคิดว่ามันติดตรงไหน เพราะว่าด้วยหน้าตาของเรามันก็คือไทป์ของวงการบันเทิง แต่ทำไมอยู่ดีๆ งานที่เข้ามามันถึงไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่เป็นผู้ถูกเลือก มันเคยมีคำถามนี้กับเราปะ มีบ่อยมาก มีบ่อยมาก คือสำหรับบูมอะถ้าเขาบอกว่า ไม่ดีตรงไหนอะเรายังพอที่จะปรับได้ อ่า แต่ตลอดมาที่เราแคสอะเขาไม่บอก เขามีแต่บอกว่า ดีมาก ดีมากๆ แต่สุดท้าย เราไม่ได้รับเลือก อ่า มันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบ เราตันอะ อ่า เรามืดอะ เราไม่รู้จะแก้ไขตรงไหนในตัวเรา ใช่ เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร แล้วเราไม่รู้ว่าแบบ เราควรไปต่อไหม เราหรือว่ามันไม่ควรกับเราแล้ว หรือว่า อ่า ยังไงอะไรเงี้ย คือมันมีความรู้สึกอย่างนี้กับบูมเยอะมาก อยู่กับมันยังไงกับถ้าพี่มองในมุมคือมันเป็นปม อยู่กับมันตรงไงกับตรงเนี้ยดีมากๆ แต่ทำไมไม่โดนเลือก ต้องอยู่ให้ได้ครับ อืม ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าแบบเราเหมือนเราผิดหวังมาเยอะมากนะแล้ว จนมันเริ่มแบบ ใช้คำว่าชินนะ อ่า เหมือนมันแบบ มันเริ่มทำให้ผมแบบ ชินไปเรื่อยๆว่าแบบ ไม่ได้อีกแล้วมันก็แค่ ไม่ได้ อืม เหมือนเดิม อืม เราต้องอยู่กับมันให้ได้ ใช่ อืม คือบูมแทบจะแบบเหมือนจริงๆบูมแทบจะล้มเลิกไปเลยอะ อืม ถ้าแบบไม่มีคนมาดึงบูมอะ อืมอืมอืม เพราะว่าตัวบูมก่อนหน้านี้ก็คือบูมแบบบูมแทบจะหายไปเลยอะ อ่าอ่า ใช่บูมแทบจะหายไปเลยแล้วแบบบูมแทบจะล้มเลิกไปเลยอะ อืม แล้วแบบ ต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณที่มีคนมาดึงบูม อืม คือสิ่งนั้นมันช่วยให้บูมแบบ มันเป็นแสงสว่างที่ทำให้บูมรู้สึกว่าบูมต้องไปต่อ มันมีคนที่เขารอเราอยู่ อืม แล้ว เราจะไม่เชื่อในตัวเองได้ไงในเมื่อเขาเชื่อในเราขนาด อื นี้ มอืม ใช่ บูมเคยวิเคราะห์ไหมโอกาสที่มันเข้ามาทำไมมันไม่มาถึงเราหมายถึงเราเคยดูไหมว่า ที่บอกว่าเราโดนปฏิเสธมาเยอะมาก แล้วบูมวิเคราะห์ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้อะ อืมอืมอืม นั่นเป็นคำตอบที่ผมแบบ ผมไม่รู้จริง แต่บูมมักจะโทษตัวเองใช่ไหม ๆใช่ ไม่ได้โทษคนอื่นว่าทำไมเขาไม่เลือกเรา แต่โทษตัวเองว่าทำไมเราไม่โดนเลือก ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกแบบ เราคงมีอะไรที่ไม่ดีแหละเขาถึงไม่เลือก ไม่ดีหมายถึงแบบ ยังไม่พออะ อ่า คือมันยังไม่พอในถึงเกณฑ์ที่เขาจะได้เลือก เราเลยไม่ได้รับเลือก อ่า บูมคิดอย่างนี้มาตลอด บูมพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอว่าแบบ อะไรที่เราไม่ดีเราต้องแก้ อ่า แต่บางทีแบบ ถ้าเราไม่รู้เราก็จะมืด อ่าเข้าใจ ไม่มีคนแนะนำก็ไม่รู้จะไปเริ่มจากตรงไหนเพื่อที่จะให้
ใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยบูมอะอยู่คนเดียว อืม บูมไม่มีทีมงานบูมไม่มี BTD เข้าใจ ใช่ แล้วบูมแบบ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เดินแล้ว ลองผิดลองถูกไปอ่ะ ใช่ มันเหมือนมันเอาจริงๆเหมือนผมแบบ เดินแล้วผมหลงทางแล้วแบบ คือผมก็เดินเข้าประตูมั่วซั่วไปหมด ก็เหมือนเด็กที่แบบพยายามที่จะวิ่งหาโอกาสใช่ อีกนิดนึงในพาร์ทของบูมที่บูมแคสงานมาตลอดแต่ถ้ามองในเพื่อนรุ่นเดียวกันที่มาด้วยกันเขาก็เริ่มมีเส้นทางตรงนั้นมันมองยังไง เพราะมันก็ต้องมีมาว่ารุ่นเดียวกันที่เขาไป เขาประสบความสำเร็จหมดแล้ว อ่า คือเพื่อนบูมไม่ว่าจะเป็นคนแบบ ก็คือเราเห็นการเจริญเติบโตของคนอื่นไปหมดแล้ว แล้วเราก็ดีใจกับเขาด้วยจริงๆแบบว่าคือทุกคนสมควรที่จะไปอยู่จุดๆนั้นแล้ว อืม ส่วนตัวบูมเองบูมก็ไม่รู้ว่าบูมจะสามารถไปอยู่จุดนั้นได้ไหม อืมแต่วันนี้เราได้เป็นนักแสดงนำแล้วนะ เป็นนายเอกอย่างเต็มภาคภูมินะทำไม ก็ใช้คำพูดจีกายบูม อ่ะ ไม่เจอหนูเมื่อวาน ใช่ ก็ได้เป็นนายเอก มันฟูใจขนาดไหนหมายถึงว่า ก็ได้เป็นนายเอกแล้ว เป็นครั้งแรกครับที่บูมได้บทนำจริง อืม ๆ ที่เป็น นำ ตัวน จริง ำจริงๆใช่ครับ เออ เป็นครั้งแรก ๆ เป็นครั้งแรกในชีวิต อืม จริง อืม ๆครับเพราะว่าก่อนหน้านี้บูมแบบบูมสเปะสปะฮะบูมแบบบูมได้แค่รับเชิญ เข้าใจ บูมได้แค่แบบได้แค่มาแค่ฉาก2 ฉากอะไรเงี้ยใช่ อืม ก็ดีใจมากครับ แล้วก็ขอบคุณ VTV มากๆที่เลือกบูม แล้วบูมบอกกับตัวเองบอกกับบูมยังไง บูมบอกกับบูมยังไง บูมบอกกับบูมยังไงบูมขอบคุณบูมครับ ที่ไม่ยอมแพ้ขอบคุณที่ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ยังไม่ยอมแพ้ใช่ครับขอบคุณจริง เราทำได้ละบูม หนู มาที่สมาร์ทเป็นไงบ้าง เรามาแคส ฟังร่วงด้วยจะร้อง กูก็จะลองอืมยังไงบ้างสมาร์ท อ่า มาแคสยังไงบ้าง ก็คือมันมีค่ายของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เขาเหมือนแบบส่งมาแคสครับตอนแรกก็แคสโดยที่แบบไม่รู้ว่าเล่นเป็นใครอะไรยังไง ได้แค่แบบบทมาแล้วก็เล่น เหมือนว่าตอนนั้นเหมือนเขาจะดูว่าแบบเรามีอะไรบ้างครับ แล้ววันนั้นเป็นวันที่แบบได้อิมโพยเยอะมาก อืม ๆแบบว่า ก็เหมือนพี่บูมที่อืม ใช่ครับอิมโพยเยอะมากแล้วก็เสร็จจากวันนั้นไปแล้วก็มาแคสต่อเรื่อยๆหลายรอบมากครับ แล้วจนประมาณสี่รอบ4-5 รอบแล้วก็แบบเขาก็ตอบรับว่าแบบได้แล้วนะได้รับเลือกแล้วแล้วก็ได้เป็นแล้วเขาก็บอกมาว่ามันคืออะไร อืม มันคือเรื่องอะไรมาจากไหน อ๋อ อ๋อ แสดงว่าตลอด4 รอบมาไม่ได้รู้เลยว่าเราจะต้องเป็นอาคิน ไม่รู้เลยครับ แล้ววันรอบที่5ถึงได้รู้ว่ามาเป็นอาคินในเรื่องนี้ จิน เอามาเป็นจิน เอาทุกทีในเรื่องนี้ใช่ไหม ครับ มันตอนนั้นยังไม่รู้ว่า เป็นรู้แล้วเป็นจิน ใช่รู้แล้วตอนนั้นแล้วก็ได้มารู้ว่ามาจากมังงะชื่อดัง จำได้ไหมว่ายิมพอไว้สิ่งที่เขาส่งมาให้มันเป็นสถานการณ์แบบไหน มัน ได้หลอกประมาณไหน สถานการณ์เหมือนอิงในบทเลยครับ จะมีทั้งแบบว่า เขาจะไปจากเรา แต่เราต้องแบบยื้อเขาไม่ให้แบบ ยังไงก็ไม่ยอมเสีย ไปมันฟีลแบบเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรา แล้วทำยังไงก็แบบไม่ยอมจะไปก็ไม่ให้ไป
ก็พยายามแบบ พยายามดึงไว้บอกความรู้สึกอธิบายเหตุผลต่างๆนานาเพื่อให้เขาอยู่ อืม ครับแล้วก็จะมีแบบว่า แล้วก็มีเล่นในซีนแบบในเรื่องเหมือนกันครับ อืม แต่อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย อืม ครับผม ด้วยความที่พี่เป็นคนธรรมดาพี่ก็อ่ะถ้ามันครั้งแรกผิดหวังครั้งที่สองผิดหวังครั้งที่สามผิดหวัง มันก็เหนื่อย แต่สำหรับสมาร์ทอะไรที่รู้สึกว่าเขาให้มาแคสก็มาแคสหรือว่ามันต้องสู้ให้ได้บทหรือว่ายังไงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงอะ ผมแค่รู้สึกว่าตอนผมได้มาเล่น ผมรู้สึกสนุก อืม เฉยๆเลยบอกว่าแบบมันสนุก แล้วก็ทำให้ผมอยากมาอีกครับ แล้วทุกครั้งที่เขาเรียกแคสก็อยากจะมา อืมอืม เรื่อยๆเลย ครับแล้วพอตัวเองได้จำความรู้สึกได้เลยว่าแบบ มันดีใจมาก อ่าอ่าอ่า ๆ มันดีใจจริงๆแบบว่าแบบในที่สุด มันก็ได้อืม มันไม่เหนื่อยหรอว่ามาแคสเรื่อยๆพอจบแคสไปคำตอบก็ยังไม่มี ก็ต้องกลับมาแคสใหม่ มันเป็นความรู้สึกแบบว่ากลับไปแล้วหายไปประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์แบบ อ่ะ ยังไงว่าเหมือนกัน อ่า มันก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าแบบ มีอยู่รอบนึงเป็นเดือนเลย ตอนนั้นก็คิดว่า เงียบๆเลย ใช่เงียบเป็นเดือนเลยแล้วตอนนั้นคิดว่าแบบสงสัยแบบว่า อ่า คงไม่ได้ไปแล้วแหละ อ่า แล้วก็เขาก็ทักมาเลยว่าแบบมาอีกรอบ อ่า ครับผม แล้วก็บอก พอวันนั้นเสร็จปุ๊บ อีกวัน2 วันก็บอกประมาณนั้น อ่า ว่าแบบได้ อืม ก็ดีใจ เราอาจจะโมเมนต์จะต่างกับพี่บูมแต่ของสมาร์ทวันที่มาแคสน่ะแล้วเห็นคนที่อื่นเขามาแคสน่ะ มันมีใจแป้วมาหรือว่าโอ้โหคู่แข่งเยอะว่ะเพราะว่าถ้าในเส้นเรื่องซีรีส์อะนักแสดงหน้าใหม่มันเยอะมากอะ ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้มาเพื่อแบบว่ามาแข่งกับใครเลย ไม่มีความรู้สึกแบบว่ามันคือการแข่งขัน อ่ะ ผมแค่มาแบบมาคือผมเป็นฟิลแบบ เข้าใจ ก็สั่งให้ทำอะไรผมก็ทำ อ่ะเข้าใจมันเป็นแบบว่าอ่ะถ้าพูดในยุคอะอ่ะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นที่แบบว่ามาทำอันนี้มันเป็นความน่าตื่นเต้นก็ไปทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ช่างมัน ใช่มันแค่แบบตอนทำเราสนุก ตอนทำเราสนุกแบบว่าแบบก็แสดงความเป็นตัวเองแบบว่าให้ได้มากที่สุด ให้เขารู้จักเรามากที่สุด ครับผมก็สนุกก็แค่ตอนนั้นมันคือการแบบสนุกของเราอะไม่ได้คิดว่าแบบเรามาแข่งกับใครครับ แล้ววันที่ต้องมาเจอพี่บูมรู้ไหมว่าวันนั้นเขาเรียกพี่บูมมาเพื่อที่จะมาเจอเราในบทอาคินในบทในจิน รู้แค่ว่าแบบ ผมต้องเจออาคิน แต่ไม่รู้ว่าใคร ผมไม่แน่ใจว่า คือผมรู้ว่าผมต้องเจอคนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นพี่บูม แล้วแบบมาลงแคสด้วยกัน ว่าแบบคนนี้จะมารับบทอาคิน ครับ แล้วพอเจอแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง เจอพี่บูมแล้ว คือพี่บูมเขาหล่อ ผมเจอครั้งแรกผมว่าหล่อจังวะ ทุกคนก็คิดอย่างนั้นจ้ะ หล่อจังวะพี่คนนี้หล่อจังวะแต่ตอนแรกเกรงๆไม่กล้าเข้าไปทัก แล้วก็แบบได้เข้าซีนด้วยกัน แต่ก่อนเข้าซีนมันมีการมาว่าแบบทำ relaxation แบบซิงกันก่อน ใช่ไหมซิงกันก่อนแล้วก็แบบเล่น ก็คือละลายพฤติกรรม ใช่ แล้วก็พี่บูมก็สร้างความประทับใจให้ผมคือการที่แบบว่าพี่เขาเล่นเก่งมากทำให้ผมรู้สึกมากๆกับสิ่งที่เขาสื่อมา มันเป็นความประทับใจที่มีให้กับพี่บูมครั้งแรกที่เจอแล้วก็แบบพี่เขาร้องไห้สวยร้องไห้สวย ยังไงมันมีโมเมนต์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงว่าร้องไห้แล้วเราถึงรู้สึกว่ามันตาตึงใจกับภาพนี้ มันเป็นสิ่งที่เขาสื่อมา แล้วก็แบบเขาน้ำตาคลอ แล้วก็แบบมวลทุกอย่างที่เราเห็นแบบผ่านมุมมองของเรา มันคือแบบความแบบมันน่าเอ็นดูอะครับมันเป็นความแบบมันน่าสงสารน่าเอ็นดู อยากทนุถนอมแล้วก็แบบบวกกับเก่งมาก พอเราหลุดจากพรตรงนั้นมันคือความแบบพี่เขาเก่งว่ะใช่ ในพาร์ทของหน้าจอเราเป็นคาแรคเตอร์ในพาร์ทหลังกล้อง การเล่นซีรีส์มันจะต้องมีคำว่าเคมี มันจะต้องปรับตัวกันยังไงทั้งคู่ทำให้มันเกิดคำว่าเคมีขึ้นมา ก็เข้าหาเรื่อยๆคือผมเป็นคนที่แบบว่านิ่ง
ไม่กล้าที่จะเข้าหาใครก่อน แต่พี่บูมอาจจะเป็นคนที่แบบเข้าหาผม ก็ผมแบบเปิดขึ้นเรื่อยๆพี่บูมก็เปิดให้ผมก็พยายามที่จะเปิดให้พี่บูมเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีแบบเรื่องที่แบบอาจจะไม่โอเคไม่เข้าใจกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแบบพูดตรงๆว่าแบบอะไรที่ไม่โอเคอะไรที่โอเคแบบต้องการอะไรเพื่อให้มันแบบจูนเข้าหากันให้ได้มากที่สุดครับ พี่บูมช่วงวัยมันมีผลไหมกับการที่มันจะต้องมีคำว่าเคมีเกิดขึ้นอ่ะ สำหรับผมมันก็จริงๆมันก็มีนะแต่สำหรับบูมอะบูมเป็นคนที่บูมเอาความจริงใจเข้าแรกใช่แล้วบูมแบบคือบูมแค่รู้สึกว่าถ้าเราแบบเราจริงใจแล้วเราแบบเราให้เขาอะเขาจะรู้สึกเองว่าแบบว่าเราจริงใจกับเขามากๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเราเวลคัมกับเขาสุดๆว่าแบบ คือชีวิตบูมอะครับบูมไม่ได้เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่แบบเปิดใจให้ใครง่ายๆแต่ว่าแบบบูมแบบเลือกที่จะเปิดให้ว่าแบบว่าเราอยากให้เขารู้จักเราจริงๆว่าแบบจริงๆเราเป็นคนแบบนี้ อย่างเมื่อกี้ด้วยอายุมันห่างกันแต่ด้วยน้องเงียบอ่ะมันจะต้องทำยังไงให้สุดว่า ก็ คุยกันเยอะๆที่สุดว่ามี ก็เหมือนผมก็เข้าหานะครับเหมือนเข้าหาว่าแบบเป็นไงกินข้าวย่าง อ่า แบบไปเที่ยวไหมเฮ้ยเราแบบชอบกินอะไร อ่า เราไปไหว้พระกันไหมเราไปมูกันนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ก็เหมือนแบบเหมือนเราก็พยายามเข้าหาพยายามคุยกับเขาว่าแบบอันนี้แล้วเราก็พยายามสังเกตว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนชอบเต้นเฮ้ยเขาแบบ อ่า เขาเป็นคนไม่กินเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย อ่า คือก็พยายามไม่กินปลาดิบอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนเราก็สังเกตแล้วก็แบบเหมือนพยายามเข้าหา อ่า ใช่ แล้วน้องมันตอบกลับมายังไง ก็ ที่เราพยายามทุกอย่างในความเป็นพี่ คือในฐานะพี่ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าคือก็ต้องเข้าหาน้อง และก็ต้องเพิ่มด้วยเพราะน้องมายิ่งเงียบไปอีก ใช่ แล้วมันเป็นยังไงกลับมา เหมือนน้องเขาก็พยายามปรับตัวคือเราก็พยายามค่อยๆจูนเข้าหากัน เพราะว่าแบบเหมือนถ้าเทียบวันนี้กับตอนแรก ก็คือแบบ ทำไมอ่ะ มันเหมือนแบบเหมือนตอนแรกก็คือครั้งแรกที่เราเจอกันก็คือแบบน้องจะเงียบกว่านี้ครับจะเงียบแบบไม่พูดเลยแล้วเขาแบบคือเขาจะไม่ได้มีคาแรคเตอร์แบบเหมือนในเรื่องที่แบบว่าแบบเดิน เข้าหาแบบว่า เข้หแบบ สกิมชิดอย่างเดียว ใช่คือเขาจะไม่มีอะไรแบบนั้น แต่ว่าเราก็แบบเหมือนพอเราต้องแบบเข้าคู่กันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ มันจำเป็นกับงาน เราเลยต้องพยายามคอนเน็กเชื่อมให้ได้มากที่สุด อืมเราช่วยพี่บูมเขาตรงนี้ยังไงบ้าง ผมก็ คือแบบพอพี่เขาเข้าหา ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะผมก็โอเคผมก็ ทำตัวไม่ถูก คือมันที่เขาพูดกับผมว่าแบบคือเขายอมเปิดให้เราแบบว่าที่เขาพูดว่า คนเดียว ฮะใช่ ผมพูด แบ กับบ ว่า มาบ่อยมากว่า ไว้ใจพี่เขาได้ เออ สามารถไว้ใจได้เลย แล้วก็ผมอ่ะเปิดให้เขาคนเดียว เออ เพราะว่าแบบคือเวลาเราทำงานนะครับเหมือนเราทำงานกับหลายคนมากๆแล้วเราต้องเชื่อมกับหลายคนมากๆแล้วเราบูมก็บอกกับสมาร์ทแบบบ่อยมากๆว่าแบบบูมเปิดรับสมาร์ท อ่า ใช่ ซึ่งจริงๆถ้ามองในมุมก็คือนิสัยเหมือนกันอินโทรเวิร์ดมันคล้ายๆกัน แต่เพียงแค่อินโทรเวิร์ดแตกต่างกันนิดเดียว ใช่ไหมเออ เราสองคนจะคล้ายๆกัน เออ มันมีผลต่อ NC ไหมพอเริ่มสนิทกันแล้วต้องเล่น NC ซึ่งมันเป็น NC ที่ทุกเวลาแล้วก็เหนือความคาดหมาย ไม่เขินมันเขินอยู่แล้ว แต่แบบว่าเรามีการคุยกันก่อนครับผม เรา แล้ว ต ก็ กลงกัน ใช่เป็นการตกลงก็แบบตรงไหนไม่โอเคตรงไหนโอเค อ่า ใครไม่โอเคตรงไหน อ่า ก็ อย่าไปตรงนั้น ใช่ อะไรเงี้ย อ่า ใช่ มีด้วยอย่าไปตรงนั้น อืม ใช่ ไม่ก็ พี่อยาก เราตกลงกันเลยว่าแบบ คือมืออ่ะอย่าไปตรงนั้นนะอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยตรงนี้เราไม่โอเคอย่า อ่า ใช่ประมาณนี้ แต่ใน NC มังงะมันก็เห็นภาพอยู่แล้วว่ามันต้องขนาดนี้ ใช่ไหมในมังงะ ใช่ครับใช่ แล้วพอในซีนมันถ้าพี่ถามว่าความเสมือนจริงให้กี่เปอร์เซ็นต์เต็ม100%อ่ะ ผมให้อืม 200 อืม ผมให้200เลย ทำไมอ่ะ โหดไปอีก อ่ะบูมคิดว่า NC ตรงไหนโหดสำหรับเรา โห มันจะมี
ท่าบางท่าที่แบบข้างหลังอะไรเงี้ยที่แบบเหมือนเทข้างหลังแล้วแบบดึงโหดว่าโหดมาก อ่า ใช่เพราะว่าแบบ หลังเคล็ดไหมเคล็ดไหมมันมัน ย่ออยู่ครับต้ เอ อง อ เป็น เป็น นวด โยคะเบาๆนะ ใช่ มันเป็นยังไงตอนนั้นซีนนั้น โอ้ก็ดุเดือดมากๆครับดุเดือดมากๆใช่ เออ แบบมันก็สุดๆครับ อ่า น้ำผึ้งเผ็ด อ่ะในฉากน้ำผึ้งพาร์ทเนอร์เราช่วยเรายังไงบ้าง นอกจากไม่ให้มันเหนียวติดตัวกันไปแบบติดหนึบแล้วอะ ก็จริงๆมันก็เหมือนจริง ๆ หลักๆเลยอะครับเหมือนความไว้ใจ ผมรู้สึกว่าผมไว้ใจเขาได้ แล้วเขาเป็นสเปซสำหรับผมที่แบบ อืม เหมือนเป็นพื้นที่ที่ผมแบบให้เขาแบบได้ อืม ใช่ใช่ คิดว่านี่เป็นมิติใหม่ของซีรีส์วายมาน้ำผึ้งเนี่ยพี่ว่าเรื่องอื่นเขาก็ไม่มีการเทน้ำผึ้งนะถ้าเป็นชีวิตจริงคนเราอะรู้สึกไหม ก็เหมือนจริงๆซีนน้ำผึ้งอะครับมันเป็นไอคอนิกของทาคาชิ อ่า ใช่ คือเหมือนแบบ เหมือนตอนแรกที่ VTV หินว่าจะทำ IP ใหญ่ แล้วเขาโพสต์แค่โหลน้ำผึ้งที่แบบ เหมือนเป็นรูปการ์ตูนน้ำผึ้งนะ อ่า แฟนๆ คอมเมนต์กันแบบ รู้เลยว่าคือ หนักมากๆว่าแบบ เรื่องนี้แน่นอน พระเจ้าจะเอาดาคาชิมาทำเหรออะไรเงี้ อื ย ม แบบ เพราะว่าอันเนี้ยครับ มันเป็น IP ที่แบบ มันมานานมากๆแล้ว อืม มันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะ อืม แล้วแบบแฟนๆ ยังตาตึงกับซีนนี้ อ่า ใช่ พอจบซีนนี้ล้างออกกันยังไงอะ โหเราอาบน้ำกันหลายรอบ สิครับ ที่หนูมันคือไปทั้งตัวเลยป่ะ โอ้โห ทุกอนูอะโมเลกุลนี่คือ ครั้งเดียวผ่านหรือว่า ไม่ครับ หลายเทคมาก หลายเทปมาก ก็คือสมมติไม่ได้ก็ต้องไปล้างตัวใหม่เหรอ ใช่ครับ แล้วก็มาเซ็ตผมทำใหม่ ใช่ แล้วก็เริ่มลาดใหม่เหรอ ใช่ครับ กี่รอบ ๆโอ้ 3 รอบ แล้วเราถ่าย 2 รอบ แคบกับกว้าง ไม่ใช่ครับ 2 วัน ลี ซีนเดียวนี่นะ ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าตอนแรกที่เราถ่ายเหมือนแสงมันไม่สวย อ๋อ น้ำผึ้งมันไม่สวยมาก มัน คื ไม่ เขา สะ แบบ ท้อนแบบ คือมันคือเขาแบบเขาอยากให้มันตราตรึง น้ำผึ้งคือมันต้องแบบทองแบบไอ้นี้ น้ำผึ้งเราไม่ได้ใช้แค่น้ำผึ้งธรรมดานะครับ เราใช้ทั้งน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งเทียม น้ำผึ้งวิทยาศาสตร์ เพื่อที่ให้ภาพออกมาเห็นในกล้องแล้วมันดูแบบว่า ใช่ใช่ เรื่องรองอย่างนี้เหรอ ใช่ใช่ เอออ่ะอย่างสมาร์ทเราเป็นคนเริ่มในทุกๆ NC มันต้องยังไงบ้าง มันต้องเขาเรียกไงครับหาประสบอืม มีความอยาก ก็ใช่อะมันต้องยังไงบ้าง ผมมองแค่ว่าแบบว่า คือจินชอบอาคินรักอาคินมากๆ แล้วไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว อืม ที่จะแบบว่า อยากจะทำกับคนที่เรารัก อืมอืม แล้วหลังจากนั้นก็แบบพอแล้วมันก็มีบทเข้ามาเสริม สถานการณ์ แต่ผมอุ่นใจอย่างหนึงก็คือแบบทุก NC จะมีแบบว่าทางทีมงานจะคิดโพสเจอร์มาให้เราอยู่แล้วบอกว่าแบบถึงประมาณไหนกล้องอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ แบบให้อยู่ในเลนนี้นะเลนนี้นะแบบมันจะประมาณนี้นะส่วน แล้วก็สกรีนคนให้ด้วย ใช่สกินคนนี้ เขา ด้ จะ วย มีแบบสติกเกอร์แมวน้องแมวเขียวอะไรเงี้ยแล้วแบบกันว่าคนนี้เข้าได้ คนนี้เข้าได้เท่านี้คนนี้เข้าได้เท่านี้ใช่ เขตนี้ NC จะมีเขียวเข้าได้ ครั ใช่ บ ใช่ เออ ใช่ เพราะด้วยความที่จินเป็นคนข้างรัก และต้องเป็นคนเริ่มเกมตลอดเวลา มันจะต้องบิวตัวเองยังไงบ้างสมาร์ทให้แบบว่า เป็นคนข้างรักที่รู้สึกว่า ตรงนี้ก็ได้ ตรงนั้นก็ได้ตรงไหนก็ได้ ด้วยความเป็นจริงครับแบบมันไม่ค่อยรู้ ยังไง มันไม่ค่อยรู้กาลเทศะหรอก อ่า แบบไม่สนใจสถานที่สักเท่าไหร่แบบว่าแบบ แต่ปกติในแบบไม่ได้คิดอยู่แล้วแบบว่าสมมติยืนคุยกับพี่คิดปกติไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่มันจะมีแบบเหตุการณ์ที่แบบชวนให้คิด สถานการณ์นำพาไป ใช่สถานการณ์นำพาไปอย่างเช่นแบบฉากชุดนักเรียน อืม เขาเป็นคนมาย้อหยอกเราก่อนแบบว่าแบบทำให้เราอยากก่อน แล้วพอเราเห็นช่องที่แบบเขากินน้ำหกเราก็แบบ เออ พี่ผิดเองนะ เอ เอ อ อ จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนเริ่มนะ พี่เริ่ม ผมแค่ตัดต่อให้มันจบ ใช่ ถามจริงๆเนี่ยอันนี้เข้าใจอะเราเขินไหมกับ เขิน NC ครับ ที่มัน เขิน ทั้ง8มันเนี่ยจะไป9แล้วเนี่ย ใช่ครับ มันมีวิธีแก้เขินยังไงอะ มันสำหรับผมมันแก้ไม่ได้ แล้วมันจะเป็นยังไงอะมันแก้ไม่ได้แล้วมันต้องทำยังไงอะลูก แบบใช้สัญชาตญาณ ยังไงอะ สัญชาตญาณทั้ง
ร่างกายทั้งแบบ อ่า คือเรามองว่าเขาเป็นคนรัก เข้าใจ แล้วก็แบบใช้สัญชาตญาณเลย อ่า คือ NC ผมใช้สัญชาตญาณใช้สัญชาต สั ญา ญ ณ ชาตญาณ เลย อ่า และเราช่วยพาร์ทเนอร์เรายังไง เพราะเราต้องเป็นคนคุมเกมในทุก NC ก็พยายามเป็นผู้น เข้าใจ ำที่ดีครับผมแบบว่าแบบแล้วก็พยายามแบบ คือเขาเชื่อใจเราแล้วอะเราก็ต้องระวังแบบความไว้เนื้อเชื่อใจของเขาด้วยแบบว่าแบบเขาไม่โอเคตรงไหนเราก็แบบพยายามที่จะแบบ อ่า ไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นแบบให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ทำลายความไว้ใจ อ่า ของเขาที่มีให้เรา พี่บูมให้กี่คะแนนครับ ระหว่าง NC ของน้องสมาร์ท เต็มครับ ทำไมถึงให้เต็มอ่ะเขาดูแลเราดีขนาดนั้นเลยเหรอในแต่ละซีน ดูแลดีใช่ครับเขา ประคับประคองเราหรือว่าดุดันนุ่มนวลหรือว่า เขามีทุกอย่างนะฮะ เออ าจริงๆแบบบางทีเขาชอบแบบเซอร์ไพรส์ผมใช้คำว่าเซอร์ไพร อิม ส์ พอไว้เหรอเซอร์ไพรส์จน มันจะมีช็อตที่เขาแบบดึงหัวโหผมแบบโอ้ my god ไอ้ดึงอะมันเป็นบรีฟ มันหรืออิมพอไว้ เอาเรื่องก่อน น่าจะบลีฟนะ น่าจะบีฟ บลีฟ น่าจะ บลีฟ แบบเหมือนแบบโอ้ไอช็อตที่ดึงมาแบบผมแบบ คือเขาคงกลัวเราเจ็บอ่ะ อ่า เพราะว่าแบบเนี่ย แต่ว่าคือแบบเหมือนเขาก็ประคองเราอย่างดี อ่า แต่เป็นบลีฟที่แบบว่าแบบ แค่มีคำว่าดึง อืม ดึง อืม แต่พอมันลื่นไหลไปตามซีนแล้ว ใช่ มัน แต่มันจะเป็นต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ อ่า แบบเออจำได้ไหมว่า NC ฉากไหนที่ผ่านมาเล่นนานที่สุด เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัดปุ๊บแล้วไปโคมไฟไม่ใช่มันแช่แล้วมันยะลากยาว ที่รู้สึกว่าโอ้โห น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง 2 วันนั่นคือเหนื่อยสุด ใช่น้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งมันคือแบบ คือเขามีการรีชูดอะ มันไม่ใช่ฉากแค่ที่ต้อง NC เดี๋ยวมันองค์ประกอบแสงภาพนู่นนี่ต้องไปพร้อมกัน อืมอ่ะสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างกับฟีดแบ็ที่กลับมา มันคุ้มค่าไหม คุ้มครับ แบบทุกคนแบบทำให้รู้สึกเราแบบ feel good มาก ๆ แบบว่าสิ่งที่เราพยายามลงแรงลงใจทุกคนแบบตั้งใจทำงานมาก ๆ แล้วพอเห็นฟีดแบ็ดี ๆ กลับมามันแบบเพิ่มแบบว่าเขาเรียกมันหายเหนื่อย มันแบบคุ้มเหนื่อยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบซัพพอร์ตแล้วก็ชื่นชอบครับผม พี่บูมมันคุ้มค่ากับสิ่งที่วันนี้เป็นของเราแล้วยังไง อืม คุ้มครับ คุ้มมากครับ แล้วก็บูมบูมบูมแบบดีใจมากๆครับบูมดีใจมากๆที่ทุกคนรักท็อปฟอร์มขนาดนี้นะครับ แล้วก็บูมดีใจที่ตัวเองได้เป็นอากินบูมดีใจที่ได้มาเจอทีมแล้วก็เจอทีมงานทุกคน แล้วก็บูมคิดว่าถ้าไม่มีทุกคนนะครับบูมคงไม่สามารถเป็นอาคินได้แบบนี้ ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายบูมอยากฝากแฟนๆท็อปฟอร์มเรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับเราเหลืออีกแค่3 EP เราจะจากกันแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับท็อปฟอร์มพวกเราตั้งใจมากเลยครับ อืม ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณครับอายุห่างกันเยอะไหมอะ